ไอ้ปิชญาลบรูปคู่สเตฟานอันฟอลโล่เรียบร้อยหลังขึ้นจอดำกลางดึกทำเอาแฟนๆแอบสงสัยเมื่อจู่ๆสาวไอ้ปิชญาโพสต์ไอจีสตอรี่ขึ้นจอดำและยังมีภาพขวดยาสมุนไพรแคปซูลบัวบกแปะแคปชั่นแก้ช้ำและตามด้วยอีโมจิหัวใจสีขาวใช้เพลงเศร้าความรักไม่ง่ายประกอบภาพทำชาวเน็ตทำการบ้านไม่หยุดสาวแววรักสะดุดหลังจากเปิดตัวเปิดใจได้เพียงแค่1ปีค่ะล่าสุดใน IG ของไอ้ปิชญาก็ตอกย้ำข่าวลือการเลิกราด้วยการลบภาพคู่กับแฟนหนุ่มสเตฟานอิตเลอร์จนเกลี้ยงแถมกด unfollow IG ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะขณะที่ IG ของฝ่ายชายยังคงมีภาพคู่และยัง follow IG ของฝ่ายหญิงอยู่ค่ะ